4. ปาณาติปาตีสูตรว่าด้วยผู้ฆ่าสัตว์และผู้เว้นจากการฆ่าสัตว์ 214. ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบได้ทำ4ประการย่อมดำรงอยู่ในนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ทำ4ประการอะไรบ้างคือ 1. เป็นผู้ฆ่าสัตว์ 2. เป็นผู้ลักทรัพย์ 3. เป็นผู้ประพฤติผิดในกาม 4. เป็นผู้พูดเท็จ 1. เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ 2. เป็นผู้เว้นขาดจากการลักทรัพย์ 3. เป็นผู้เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม 4. เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จปาณาติปาตีสูตรที่ 4 จบ